ไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออาหารว่างมีประโยชน์กว่าที่คิดโดยทั่วไปคนเราจะกินอาหารมื้อหลัก3มื้อต่อวันและจะรู้สึกหิวทุกๆ 3-4 ชั่วโมงแต่หากทิ้งช่วงเวลาระหว่างมื้อนานไปก็จะยิ่งรู้สึกหิวมากขึ้นทำให้เรากินอาหารมื้อถัดไปมากเกินกว่าร่างกายต้องการซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวการแบ่งมื้ออาหารเป็นมื้อย่อยจึงดีกว่าการกินมื้อใหญ่ๆเพราะการแบ่งกินเป็นมื้อย่อยหรือเลือกกินอาหารว่างที่มีประโยชน์จะช่วยรักษาระบบเผาผลาญให้ทำงานอย่างสม่ำเสมอและช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่แถมยังช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีในระยะยาวอีกด้วยแต่น่าเสียดายอาหารว่างส่วนใหญ่มักมีแคลอรี่และน้ำตาลสูงรวมถึงไขมันทรานไม่ว่าจะเป็นขนมหวานเบเกอรี่ดังนั้นอาหารว่างที่ดีต่อสุขภาพควรมีคุณค่าทางโภชนาการเช่นมีโปรตีนวิตามินเกลือแร่ไม่มีไขมันทรานและมีปริมาณแคลอรี่ที่เหมาะสมพร้อมทั้งมีส่วนผสมจากพืชธรรมชาติที่ให้ไฟโตนิวเทรียนที่หลากหลายเช่นผักผลไม้ถั่วธัญพืช Body Key by Nutrilite จาก Amway